เมื่อเราแข่งขันกับสังคมความล่มจมจะตามมามีสตางค์เขาก็เรียกเสียนั่นเสียนี่พอหมดสตางค์กับบักนั่นบักนี่เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมองเมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมาเมื่อหมดมั่งมวลมิตรไม่มีมาเมื่อมอดมวยหมูหมาไม่มามองเพราะเป็นโรคซับจาง